บนเทือกเขาพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ของประเทศไทยซึ่งเป็นสันปันน้ำและเส้นแบ่งเขตแดนที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และรอยอารยธรรมมีเทวสถานแห่งหนึ่งตั้งอยู่อย่างเงียบงันถูกโอบกอดด้วยผืนป่าและการเวลาท้าทายสายตาของผู้บุกรุกที่นี่คือปราสาทตามเมืองถมซากปรักหักหักพังที่งดงามและน่าเกรงขามอย่างนี้ไม่ได้เป็นเพียงมรดกทางสถาปัตยกรรมแต่มันคือสถานที่ที่ถูกผนึกไว้ด้วยเรื่องเล่าขานอันน่าสะพรึงกลัวตำนานที่กระซิบถึงคำสาปแช่งของมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งแห่งอาณาจักรขอมพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ว่ากันว่าพระองค์ได้ทรงประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ลงอาคมและไสยเวทชั้นสูงไว้ณปราสาทแห่งนี้เพื่อพิทักษ์ขุมทรัพย์และความลับที่ซ่อนอยู่ใครก็ตามที่คิดจะครอบครองลบหลู่หรือย่างกรายเข้ามาด้วยจิตคิดร้ายจะต้องพบกับความวิบัติอย่างหาทางรอดไม่ได้นี่คืออำนาจศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์โบราณหรือเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ซ่อนเร้นความจริงที่น่ากลัวกว่านั้นยินดีต้อนรับสู่ถอดรหัสเงามืด Dark Decode TH วันนี้เราจะใช้เวลาทั้งหมดในการดำดิ่งสู่เงามืดและร่วมกันถอดรหัสคำสาปแห่งปราสาทตามเมืองถมเพื่อที่จะเข้าใจคำสาปเราต้องเข้าใจเจตนารมณ์ของผู้สร้างพระเจ้าชัยวรมันที่ 7มหาราชผู้ทรงพลิกหน้าประวัติศาสตร์ขอมพระองค์ไม่ใช่กษัตริย์นักรบที่กระหายสงครามเหมือนบรรพบุรุษแต่ทรงเป็นกษัตริย์นักสร้างผู้ทรงเลื่อมใสในพุทธศาสนานิกายมหายานอย่างแรงกล้าหัวใจของพระองค์คือการบรรเทาทุกข์ให้แก่ราษฎรดังปรากฏในจารึกว่าความเจ็บป่วยทางกายของราษฎรคือความเจ็บปวดทางใจของพระองค์ด้วยปณิธานนี้พระองค์จึงได้ทรงสร้างอาโรคยสารหรือโรงพยาบาลโบราณขึ้น102แห่งทั่วราชอาณาจักรและปราสาทตามเมืองถมคือหนึ่งในนั้นมันคือสถานพยาบาลบนเส้นทางสายราชมังคาถนนหลวงโบราณที่เชื่อมเมืองพระนครหลวงเข้ากับหัวเมืองสำคัญมันคือที่พักพิงสำหรับผู้เดินทางและผู้เจ็บป่วยเป็นสถานที่แห่งการเยียวยาแต่เหตุใดสถานที่แห่งการรักษาจึงได้กลายเป็นตำนานแห่งการทำลายล้างน่ากลัวได้คำตอบแรกอาจซ่อนอยู่ในความเชื่อของผู้คนและหลักฐานชิ้นสำคัญที่ถูกทิ้งไว้มีคำบอกเล่าที่ถูกส่งต่อกันมาว่าแม้ปราสาทตะเมือนถมจะเป็นอโรคยสารแต่มันก็ถูกสร้างขึ้นบนจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญและใต้ผืนดินของมันคือที่ซ่อนคุ้มสมบัติล้ำค่าทั้งทองคำที่ใช้ในพิธีกรรมยาอายุวัฒนะและศาสตราวุธศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรและเพื่อปกป้องสมบัติเหล่านี้พระเจ้าชัยวรมันจึงได้ประกอบพิธีกรรมที่ทรงพลังที่สุดตำนานเล่าว่าพระองค์ได้อัญเชิญดวงวิญญาณของเหล่านักรบผู้กล้าหาญที่ล้มตายในสงครามให้มาสถิตเป็นผีเฝ้าสมบัติวิญญาณเหล่านี้ไม่ได้ไปผุดไปเกิดแต่ยังคงทำหน้าที่ของตนไปชั่วนิรันดร์คอยขับไล่และทำลายผู้ที่ละโมบนอกจากนี้กำแพงและปรางปราสาททุกก้อนหินยังถูกลงอาคมไปด้วยมนตราที่มองไม่เห็นเป็นเกราะป้องกันที่แม้แต่กองทัพก็ไม่อาจทำลายได้เรื่องเล่าเหล่านี้ดูเหมือนจะได้รับการยืนยันจากหลักฐานที่ทรงพลังที่สุดหลักฐานที่สลักอยู่บนแผ่นศิลาที่อโรคยสารทุกแห่งจะมีการพบศิลาจารึกที่มีเนื้อหาเป็นมาตรฐานเดียวกันเปรียบเสมือนแผ่นป้ายประกาศจากราชสำนักหลายคนเชื่อว่าจารึกนี้สลักคำสาปแช่งผู้บุกรุกโดยตรงแต่ความจริงนั้นซับซ้อนและน่าขนลุกยิ่งกว่าจารึกนี้เริ่มต้นด้วยการสรรเสริญพระพุทธเจ้าแพทย์พระไพศาลชยคุรุไวยทูลยประภาและพระโพธิสัตว์
จากนั้นจึงประกาศเจตนารมณ์ในการสร้างสถานพยาบาล และระบุรายชื่อบุคลากรไว้อย่างละเอียด มีแพทย์2 คน พยาบาลหญิง8 คน คนปรุงยา แม้กระทั่งคนตำข้าว แต่ในตอนท้ายของจารึกได้ปรากฏข้อความที่เป็นต้นกำเนิดของตำนานทั้งหมด มันไม่ใช่คำสาปธรรมดา แต่คือประกาศสิทธิ์จากเทวราชา จารึกได้ระบุบทลงโทษสำหรับผู้ที่คิดจะขโมยหรือทำลายทรัพย์สินของสถานพยาบาลแห่งนี้ไว้ว่า ผู้ใดก็ตามที่คิดชั่วทำลายหรือลักขโมยทรัพย์สินที่ได้อุทิศไว้ณสถานพยาบาลแห่งนี้ ขอให้พวกเขาเหล่านั้นรวมทั้งวงตระกูลของเขาจงตกสู่อเวจีมหานรกและไม่ได้กลับมาเกิดอีกเลยตราบจนสิ้นแสงแห่งพระอาทิตย์และพระจันทร์นี่คือพระราชโองการที่รุนแรงและเด็ดขาดที่สุดที่ผูกมัดดวงวิญญาณของผู้กระทำผิดไว้กับนรกที่ไม่มีวันสิ้นสุดและมันคือหลักฐานชั้นดีที่ทำให้หลายคนเชื่อว่าคำสาปนั้นมีอยู่จริงและยังคงทำงานของมันแม้ในยุคปัจจุบันคำสาปเหล่านี้อาจฟังดูเหมือนเรื่องเล่าจากอดีตแต่สำหรับทหารหารที่เคยประจำการอยู่บนชายแดนแห่งนี้มันคือความจริงที่น่าขนหัวลุกมีบันทึกและคำบอกเล่าจากทหารผ่านศึกทั้งฝั่งไทยและกัมพูชาที่ต้องเผชิญหน้ากันในสมรภูมิรอบปราสาทพวกเขาต่างยืนยันถึงประสบการณ์ที่คล้ายกันในคืนเดือนมืดที่เงียบสงัดพวกเขามักจะได้ยินเสียงประหลาดไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าแต่เป็นเสียงคนพูดคุยกันด้วยภาษาขอมโบราณที่ฟังไม่เข้าใจแว่วมาจากใจกลางปราสาทที่ไร้ผู้คนบางคนเล่าถึงประสบการณ์ที่น่ากลัวกว่านั้นการเห็นเงาตะคุ่มของกลุ่มทหารโบราณในชุดเกราะเต็มยศกำลังเดินตรวจตราอยู่บนกำแพงปราสาทก่อนจะเลือนหายไปเมื่อมีคนพยายามใช้ไฟส่องและที่น่าพิศวงที่สุดคือเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาวุธมีทหารหลายนายยืนยันว่าเมื่อเกิดการปะทะและพวกเขาพยายามจะยิงปืนหรือปืนใหญ่เข้าไปในเขตตัวปราสาทอาวุธของพวกเขากลับเกิดขัดข้องขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุปืนไม่ลั่นหรือกระสุนไม่ทำงานเรากับมีพลังลึกลับบางอย่างคอยปกป้องเทวสถานแห่งนี้เอาไว้เรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ได้มาจากคนเพียงคนเดียวแต่มาจากทหารหลายยุคหลายสมัยจากทั้งสองฝั่งของพรมแดนทำให้ตำนานคำสาปไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลอยๆอีกต่อไปแต่มันได้กลายเป็นความจริงแห่งสมรภูมิที่ทุกคนต้องให้ความยำเกรงคำสาปที่สลักไว้บนศิลาเจาะจงลงโทษผู้ที่ทำลายหรือลักขโมยแต่จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าความหมายของคำว่าทำลายมันกว้างไกลกว่าแค่การทุบทำลายก้อนหินและจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าคำสาปที่สลักไว้บนศิลาแผ่นนี้ไม่ได้ส่งผลแค่กับโจรผู้ลักเล็กขโมยน้อยแต่มันได้กลายเป็นเงาที่ทอดตัวยาวปกคลุมชะตากรรมของอาณาจักรขอมทั้งมวลเพื่อที่จะเข้าใจแนวคิดนี้เราต้องเดินทางย้อนกลับไปสู่ใจกลางอาณาจักรและรับฟังตำนานอีกบทหนึ่งตำนานที่พยายามจะอธิบายถึงจุดจบของยุคทองแห่งนครธมนั่นคือตำนานของแตงหวานหรือนายตางหวานเรื่องเล่ากล่าวว่ากษัตริย์ของพระองค์หนึ่งซึ่งมักถูกอ้างว่าเป็นพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ทรงโปรดเสวยแตงหวานเป็นอย่างมากแตงหวานในสวนหลวงของพระองค์นั้นมีรสชาติหอมหวานเป็นพิเศษและพระองค์ได้มีราชองค์การว่าสวนแตงแห่งนี้ห้ามผู้ใดเข้าใกล้โดยเด็ดขาดยกเว้นนายแตงหวานชาวสวนผู้ซื่อสัตย์เพียงผู้เดียววันหนึ่งนายแตงหวานได้พบรอยเท้าคนย่ำยีเข้ามาในสวนด้วยความกลัวว่าจะถูกลงอาญาที่ไม่สามารถดูแลสวนหลวงได้ดีเขาจึงได้ทำกับดักซ่อนไว้ในพุ่มไม้
เป็นหอกแหลมคมที่พุ่งออกมาเมื่อมีคนเดินสะดุดแต่โชคร้ายในคืนนั้นกษัตริย์ได้ทรงเกิดความอยากเสวยแตงหวานขึ้นมากลางดึกจึงทรงปลอมพระองค์เป็นสามัญชนเพื่อลอบเข้าไปในสวนด้วยพระองค์เองและได้พลาดไปเหยียบกับดักของนายแตงหวานจนสวรรคตเมื่อนายแตงหวานมาพบพระบรมศพในตอนเช้าเขาก็ตกใจแทบสิ้นสติด้วยความรู้สึกผิดและกลัวอาญาแผ่นดินเขากลับตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดนายแตงหวานได้นำฉลองพระองค์ของกษัตริย์มาสวมใส่และปลอมตัวเป็นกษัตริย์ซะเองน่าประหลาดที่ไม่มีใครจับได้เขาจึงได้ขึ้นครองราชย์แต่ด้วยความที่เป็นสามัญชนเขาไม่สามารถปกครองบ้านเมืองได้ดีเขาไม่เข้าใจในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ค้ำจุนอาณาจักรเขาไม่สามารถสื่อสารกับทวยเทพได้ทำให้เทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่พอใจอาณาจักรจึงเริ่มเสื่อมโทรมบารมีของกษัตริย์ขอมได้สิ้นสุดลงนับแต่นั้นตำนานนี้กำลังบอกอะไรเรา ในเชิงสัญลักษณ์การที่สามัญชนผู้ไม่ได้มีบุญญาธิการได้ขึ้นมาเป็นผู้ปกครองคือการลบหลู่ต่อระเบียบอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลมันคือการกบฏต่อเทวราชาและคือการทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันกษัตริย์ซึ่งไม่ต่างอะไรกับการทำลายทรัพย์สินที่อโรคยาสารที่พระเจ้าชัยวรมันได้ทรงอุทิศไว้ทฤษฎีนี้เสนอว่าคำสาปที่สลักบนศิลาจารึกคือคำพยากรณ์ถึงชะตากรรมของอาณาจักรตัวเองเมื่อเกิดการล้มล้างหรือกบฏขึ้นในราชสำนักเมื่อผู้ปกครองไม่ได้อยู่ในทศพิธราชธรรมหรือเมื่อเกิดความวุ่นวายจนไม่มีใครดูแลเทวสถานและสถานพยาบาลที่กษัตริย์องค์ก่อนได้สร้างไว้นั่นคือการกระทำที่เข้าข่ายทำลายทรัพย์สินที่อุทิศไว้อย่างสมบูรณ์แบบดังนั้นความเสื่อมถอยของอาณาจักรขอมการตกเป็นเมืองขึ้นของสยามและชาติอื่นในเวลาต่อมาและความทุกข์ยากที่ชาวกัมพูชาต้องเผชิญในประวัติศาสตร์จึงอาจไม่ใช่แค่ผลของสงครามและการเมืองแต่ในมุมมองของตำนานมันคือผลลัพธ์ของคำสาปที่ทรงพลังซึ่งได้ทำงานของมันอย่างเที่ยงตรงเมื่อผู้คนในอาณาจักรได้ละเมิดต่อเจตนารมณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเขาเองตำนานและคำสาปช่างน่าเกรงขามแต่ในโลกแห่งการถอดรหัสเราต้องมองให้ครบทุกมิติแล้วถ้าเราลองวางเรื่องเหนือธรรมชาติลงชั่วคราวแล้วใช้เลนส์ของวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาสมัยใหม่ส่องเข้าไปยังปราสาทตะเมือนถมเราจะพบอะไรทฤษฎีแรกการถอดรหัสเชิงจิตวิทยาสงครามประสาทและอุปทานหมู่ทฤษฎีนี้ชี้ว่าอาวุธที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่มนต์ดำแต่คือความกลัวที่อยู่ในใจของทหารเองลองจินตนาการดูคุณเป็นทหารหนุ่มที่ถูกส่งมาประจำการในพื้นที่ที่ตึงเครียดและอันตรายที่สุดคุณต้องนอนกลางดินกินกลางทรายโดยมีเสียงปืนและเสียงระเบิดเป็นเพื่อนก่อนจะมาถึงคุณได้รับฟังเรื่องเล่าและตำนานคำสาปของปราสาทจากรุ่นพี่ความเชื่อและความกลัวได้ถูกปลูกฝังลงในจิตใต้สำนึกของคุณแล้วในภาวะที่ร่างกายอ่อนล้าและจิตใจตึงเครียดถึงขีดสุดสมองจะอ่อนไหวต่อสิ่งกระตุ้นรอบตัวเป็นพิเศษเสียงลมที่พัดผ่านช่องหินอาจถูกตีความเป็นเสียงกระซิบเงาของกิ่งไม้ที่ไหวตามแรงลมอาจถูกมองเป็นเงาของคนและเมื่อมีคนหนึ่งเริ่มเห็นหรือได้ยินอะไรแปลกๆความกลัวนั้นสามารถติดต่อไปยังคนอื่นๆในหน่วยได้อย่างรวดเร็วกลายเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอุปทานหมู่คำสาปในทฤษฎีนี้จึงไม่ใช่พลังจากอดีตแต่เป็นพลังที่ทหารสร้างขึ้นมาเองในปัจจุบันเพื่อรับมือกับความเครียดและความไม่แน่นอนของสงครามทฤษฎีที่ 2 การถอดรหัสเชิงกายภาพคำสาปคือกับระเบิดทฤษฎีสุดท้ายนี้
ดึงเรากลับมาสู่ความจริงบนพื้นดินที่โหดร้ายและจับต้องได้ และเสนอว่าโศกนาฏกรรมและความวิบัติที่เกิดขึ้นกับผู้คนที่ล่วงล้ำเข้าไปในป่ารอบปราสาทไม่ได้มาจากวิญญาณหรือมนต์ดำเลย พื้นที่ชายแดนโดยรอบปราสาทตะเมือนทมคือหนึ่งในพื้นที่ที่มีกับระเบิดสังหารบุคคลตกค้างอยู่หนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งในโลกมันคือมรดกอันดำมืดจากสงครามกลางเมืองกัมพูชาและความขัดแย้งชายแดนที่ผ่านมากับระเบิดเหล่านี้ถูกฝังไว้ใต้ดินมองไม่เห็นและรอคอยเหยื่ออย่างเงียบงันมาหลายสิบปีเสียงปริศนาที่ดังขึ้นในป่าตอนกลางคืนอาจไม่ใช่เสียงทหารขอมสวนสนามแต่อาจเป็นเสียงของสัตว์ป่าที่เคราะห์ร้ายไปเหยียบกับดักมรณะเหล่านี้โดยไม่ตั้งใจการเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตอย่างกระทันหันของผู้ที่พยายามบุกรุกเข้าไปอาจไม่ใช่ผลของคำสาปแต่เป็นผลโดยตรงจากแรงระเบิดในมุมมองนี้คำสาปของพระเจ้าชัยวรมันได้กลายเป็นตำนานที่ชาวบ้านและทหารใช้เพื่ออธิบายและเตือนภัยถึงอันตรายที่พวกเขามองไม่เห็นมันคือวิธีบอกต่อกันว่าอย่าเข้าไปในป่าแถวนั้นเพราะมันมีอาถรรพ์ซึ่งเป็นวิธีที่เข้าใจง่ายกว่าการอธิบายเรื่องกับระเบิดที่ซับซ้อนคำสาปโบราณได้ถูกนำมาใช้เป็นเกราะป้องกันคำสาปยุคใหม่ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองอาคมขอมโบราณที่สลักบนศิลาตำนานการล่มสลายของอาณาจักรอุปทานหมู่ที่เกิดจากความกลัวในสงครามหรือกับระเบิดมรณะที่รอคอยอยู่ใต้ผืนดินไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไรปราสาทตาเมือนทมก็ยังคงตั้งอยู่อย่างทรนงปกคลุมด้วยเงามืดแห่งความขัดแย้งและตำนานที่น่าสะพรึงกลัวบางทีคำสาปที่แท้จริงอาจไม่ใช่พลังที่ปกป้องปราสาทแต่เป็นความละโมบและความขัดแย้งของมนุษย์เราเองที่ทำให้สถานที่แห่งการเยียวยาต้องกลายเป็นสมรภูมิที่ชุ่มไปด้วยเลือดและน้ำตามายาวนานจนถึงทุกวันนี้แล้วคุณล่ะครับคิดว่าอะไรคือคำตอบที่แท้จริงเบื้องหลังคำสาปแห่งปราสาทตาเมือนทมร่วมถอดรหัสไปกับเราได้ในคอมเมนต์และหากคุณชื่นชอบการดำดิ่งสู่ปริศนาดำมืดเช่นนี้อย่าลืมกดติดตามช่องถอดรหัสเงามืด Dark Decode เพื่อไม่ให้พลาดการถอดรหัสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ